ปิ๊กบอกปิ๊กเรียนสังคมศาสตร์ใช่ป่ะสังคมศาสตร์คืออะไรสังคมคือเบสของเกือบทุกอย่างในการดำรงชีวิตเนาะเพราะสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นจริงในยุคนี้อีก10 ปี10 ปีอาจจะเป็นความเชื่อใหม่ๆก็ได้คือมันเป็นโลเคชั่นที่ดีเนาะมันมีธรรมชาติเป็นเหมือนกึ่งเมืองแล้วกันมีนักท่องเที่ยวมีคาเฟ่มีทุกอย่างที่แบบฟ a ซิลิตี้ครบครันคือเรามาอยู่กับด้วยตัวเองอ่ะมันก็เลยทำให้เฮ้ยแต่ละอย่างเราต้องรับผิดชอบเนี่ยมันจะเป็น3ชั้นน่ะพี่1 2 3พอได้กลับมาที่เนี่ยมันก็แบบแฟลชแบ็กอ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ขอต้อนรับสู่อีกเอพิโซดหนึ่งของ Channel อยู่ดีๆนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นตอนที่ค่อนข้างพิเศษเพราะเป็นครั้งแรกที่เราออกมารีวิวมหาลัยนอกกรุงเทพคือก่อนหน้านี้เราก็อยู่รอบๆกรุงเทพรอบปริมณฑลคือมหาลัยใกล้ๆตัวตอนนี้เรามาที่ภาคเหนือแล้ววันนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือก็คือมช.นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ยังไงจะมีเพื่อนที่เรียนมช.พาเดินดูรอบมช.เนาะโดยเฉพาะที่เพื่อนคนนี้เคยเรียนที่คณะสังคมศาสตร์มาก่อนก็จะพาไปเจาะลึกคณะสังคมศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโอเคงั้นวันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญนะครับวันนี้ก็จะมีปิ๊กเนาะซึ่งเป็นศิษย์เก่ามช.มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โอเคสวัสดีค่ะทุกคนชื่อปิ๊กนะคะจบมชปี58ใช่รุ่น58แล้วกันโอเคแต่จบมานานแล้วซึ่งก็เรียนคณะสังคมนะคะ Sociology and Anthropology ที่นี่ Sociology and Anthropology ก็คือสังคมศาสตร์ตอนนี้เราก็อยู่เริ่มต้นกันที่อันนี้จะเป็นแหล่งที่คนน่าจะรู้จักมช.ที่สุดนะเพราะที่เดินดูเหมือนกับว่ามันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนักท่องเที่ยวจีนค่อนข้างเยอะอันนี้ก็คืออ่างแก้วมช.เนาะก็คือเป็นเหมือนแบบที่วิวแบบดีสุดคนมาแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจดูภูเขาดูน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนักศึกษาก็มาแบบประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแม้แต่นักศึกษาเองก็มาเดินแถวนี้ป่ะใช่มาเดินแถวนี้แหละแล้วก็มาแบบคุยกับเพื่อนมาแบบทำกิจกรรมบางทีมันก็มีแบบคอนเสิร์ตจัดด้วยนะแต่คอนเสิร์ตที่อ่างแก้วเหรอใช่เดี๋ยวไปดูมันจะมีแบบร้านที่มันเป็นเนินโอเคใช่เวลาเราดูคอนเสิร์ตใช่ไหมมันจะเป็นเนินแล้วคนก็นั่งตามเนินได้แล้วแบบอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยสบายๆแต่ช่วงที่ไม่มี PM 2.5 นะใช่ก็อากาศตอนแบบหน้าหนาวเลยตอนนี้คือแบบร้อนฝนตกด้วยใช่แต่ว่าความเขาเรียกอะไรความฝนตกมันก็ยังแบบเขียวไงโอเคงั้นเดี๋ยวมาถามคำถามแรกก่อนแล้วกันว่าปิ๊กบอกปิ๊กเรียนสังคมศาสตร์ใช่ป่ะสังคมศาสตร์หรือ Anthropology and Sociology เนี่ยคืออะไรก็จริงๆแล้วศาสตร์สังคมเป็นศาสตร์พื้นฐานเลยของทุกหลายๆอย่างเนาะคือเมื่อก่อนมช.มันจะรวมกันอย่างเช่นมันจะมีคณะบริหารธุรกิจนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์แล้วก็สังคมเนาะจะอยู่รวมกันคือมันจะเป็นศาสตร์แขนงเดียวกันว่างั้นเถอะแต่ทีนี้พอแบบมันมีความเฉพาะตัวมันก็เริ่มแบบโอเคแตกออกไปเป็นคณะใหม่แยกอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วสังคมมันคือศาสตร์พื้นฐานของศาสตร์พวกนี้เนาะแล้วอันเนี้ยถ้าสมมติจะลงลึกสังคมก็คือเหมือนแบบเป็นเรียนเกี่ยวกับเชิงแบบวิจัยอะไรเงี้ยก็จะใช้ศาสตร์ของสถิติด้วยก็คือไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรียนประวัติศาสตร์แต่แบบมันมีวิทยาศาสตร์มาใช่มาแบบโซลิดข้อมูลsolidify ข้อมูลเป็นหลักฐานใช่ว่าแบบโอเคข้อมูลพวกนี้มันมีความน่าเชื่อถือด้วยหลักของศาสตร์สถิติศาสตร์หรือใดๆที่เช่นอะไรแบบหลักข้อมูลแบบไหนก็คือว่าถ้าสมมติตอนนั้นนะคะที่ตอนเรียนเนี่ยนี่เรียนสังคมเบสเนาะแล้วก็มีเรียนสถิติด้วยของตัวก็คนก็เอ๊ะทำไมเรียนสถิติด้วยทำไมเรียนสังคมด้วยอะไรเงี้ยมันยังไงใช่ไหมคือถ้างานวิจัยก็คือการที่เรามีการตั้งคำถามเรามีการที่แบบไปเก็บข้อมูลกับคำถามหนึ่งซึ่งว่าแบบเช่นอะไรคำถามที่วิจัยกันคือตัวโจทย์ที่ทำที่ทำสุดท้ายเลยก็คือเรามีคำถามว่าพระเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับโทษประหารมันจะมีความที่ว่าเอ๊ะพระเป็นพระถือศีลแล้วถ้าเขาเห็นด้วยกับการ
ค่ะมันก็เอ๊ะเขาคิดยังไงนึกออกใช่ไหมแต่มันก็เป็นหลักกฎหมายยุติธรรมเพราะว่าโทษประหารมันก็เป็นโทษหนึ่งในมุมกฎหมายถูกไหมก็ใช่แต่ทีเนี้ยในมุมของพระที่เขามองกันประหารไงก็คือเราอยากรู้มุมพระเพราะว่าพระเขาถือศีลเขาต้องนู่นนี่นั่นหลักศาสนาเข่งกว่าเราตามหลักเรานะต้องเข่งกว่าเราถูกไหมคะแต่เราแค่อยากรู้ว่ามุมของพระเขาจะเห็นด้วยกับการประหารไหมหรือว่าคือมองยังไงก็ข้างๆนี้เป็นสวนสัตว์นะคะอ๋อเหรอสวนสัตว์เชียงใหม่เหรอใช่สวนสัตว์เชียงใหม่อยู่ตรงนี้เลยก็คือพวกแพนด้าอยู่ตรงนี้ป่ะก็อยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าต้องเข้าไปในอีกโซนหนึ่งใช่แล้วก็บางคณะต้องข้าหลังตรงนั้นก็จะเจอนกยูงใช่แต่ว่าถ้าเราโชคดีก็จะเห็นโอเคงั้นแต่ลองเดินดูไปก่อนว่าเจอนะครับแล้วโอเคงั้นถามต่อแล้วกันว่าอย่างสังคมศาสตร์พอเรียนจบไปอะสกิลที่ได้ไปเอาไปทำงานจริงมันเป็นสกิลประเภทไหนบ้างอะก็คือถ้าให้พูดอีกรอบก็คือสังคมคือเบสของเกือบทุกอย่างในการดำรงชีวิตเนาะทุกอย่างคือเราอะเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมเป็นสัตว์ที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นต้องมีการแลกเปลี่ยนหรืออะไรสักอย่างที่เพื่อดำรงชีวิตหรือใดๆใช่เราอยู่ในสังคมใช่เราอยู่ในสังคมเราก็ต้องมีคือเรียนอันนี้มันจะได้สกิลตรงที่ว่าเราอ่ะมีความเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งตั้งคำถามคือแบบมีการตั้งคำถามมีการแบบไม่ได้แบบเฮ้ยคอยตามหมดหรือว่าแบบมีการแบบคิดวิเคราะห์ก็คือไม่เชื่อทุกอย่างที่เราได้รับใช่ถูกต้องแบบคิดวิเคราะห์ด้วยหรืออะไรอย่างนี้เป็นเบสเนาะแบบเฮ้ยเราต้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยกับบางอย่างเนาะแล้วก็หาข้อมูลหรือใดๆแล้วก็เหมือนจะต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรเปิดรับกับความแตกต่างเปิดรับความแตกต่างเปิดรับแบบคือเหมือนทุกอย่างสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาใช่ไหมคะ10 ปีที่แล้วมันเป็นแบบนี้10 ปีที่มันเปลี่ยนแล้วเรายังมีความคิดแบบเดิมหรือว่าเรายังไม่อะแดปไม่ปรับเปลี่ยนหรือว่าไม่เปิดรับสิ่งใหม่ความเห็นต่างหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คือความเห็นต่างจริงมันก็มีในทุกยุคทุกสมัยแหละแต่เราแค่ต้องปรับตามเพราะสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นจริงในยุคนี้อีก10 ปี20 ปีอาจจะเป็นความเชื่อใหม่ๆก็ได้ใช่แบบมุมมองคือมันอยู่ที่มุมมองด้วยเราไม่ได้มองแค่ด้านเดียวมองด้านนี้ก็เป็นอีกมุมนึงมองด้านนี้ก็เป็นอีกมุมแล้วอยากถามหน่อยว่าเรียนสังคมศาสตร์4 ปีเนี่ยเรียนอะไรบ้างวิชาเป็นยังไงก็จะเป็นแบบเรียนมีแต่เข้าคลาสหรือว่ามีคลาสที่ต้องออกไปทำโปรเจกต์อะไรไหมสมมติปี1ปี2ปี3ปี4นี่แบ่งยังไงปี1ก็คือพื้นฐานทุกอย่าง101เนาะ101ทุกอย่างจิตวิทยารัฐศาสตร์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ศาสตร์ทุกอย่างของศาสตร์สังคม101หมดเลยเนาะแล้วพอปี2ปี3ก็เริ่มที่จะแบบว่าลึกขึ้นเข้าไปอย่างเช่นตัวเมเจอร์ก็จะเข้าไปลึกขึ้นในส่วนของแบบว่าการทฤษฎีสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบแต่ละยุคมันมีการคิดยังไงแบบทฤษฎีนิดนึงเนาะแล้วก็พอที่3ก็เริ่มต้องมีเขาเรียกว่าอะไรตัวไมเนอร์ก็คือวิชารองใช่วิชารองใช่นี่ก็เลือกเรียนมาร์เก็ตติ้งก็คือเป็นมาร์เก็ตติ้งบวกกับสังคมใช่คือมันเลือกเรียนได้เยอะมากเลือกเรียนรัฐศาสตร์เลือกเรียนนิติศาสตร์เลือกเรียน mass communication ก็ได้เลือกเรียนภาษาก็ได้คือพอปี3ปี3มั้งคะนั่นแหละก็เลือกพวกนี้ตามความสนใจของแต่ละคนแต่อย่างมาร์เก็ตติ้งมันวิชาด้านธุรกิจบริหารเนาะซึ่งเราต้องไปเรียนกับคณะอื่นแต่คือวิชานั้นคือสามารถเอามาเป็นเครดิตของของคณะเราได้แล้วปี4ก็โอเควิจัยเริ่มวิจัยเยอะขึ้นแบบเขียน thesis ตรงนี้ต้องมีป่ะใช่แล้วส่วนใหญ่เวลาสอบอะไรเงี้ยค่ะแต่ละครั้งเวลาสอบเราก็เขียนเอเซหมดเลยเราไม่มีการเนาะเข้าใจไม่ได้มี A B C แต่ทุกอย่างมันต้องเป็นการวิเคราะห์ทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์อ่านโจทย์แล้ววิเคราะห์เอาทฤษฎีมาช่วยตอบคำถามนั้น
ความคิดเห็นถ้าเรามีแล้วก็ตอบเข้าไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเบสออนทฤษฎีหรือเอาทฤษฎีมาอธิบายตั้งแต่แรกอะทำไมเลือกที่นี่ก่อนเนาะคือที่นี่อะค่ะถ้าคือมันเป็นโลเคชั่นที่ดีเนาะมันมีธรรมชาติเป็นเหมือนกึ่งเมืองแล้วกันกึ่งเมืองมีนักท่องเที่ยวมีคาเฟ่มีทุกอย่างที่แบบฟ a ซิลิตี้ครบครันพอสมควรเพราะว่าเชียงใหม่จริงๆเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่เนาะคือตัวเมืองคือแบบขับรถ50 นาทีก็ถึงกระจุกเดียวมันแค่เจริญกระจุกแหละแต่ว่าตรงนี้มันก็ครบครันสามารถที่แบบอยู่ได้อย่างสบายใจเลยเนาะใช่ใช่มีธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเราแบบเฮ้ยเหนื่อยเครียดเรียนอยู่เครียดเฮ้ยขับรถขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายไงจริงเหรอขึ้นดอยเลยเหรอใช่ก็ขับรถดอยสุเทพหรือว่าไปดอยไหนสักที่แบบจัดทริปกับเพื่อนสักวัน2 วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้เพราะดอยแถวนี้ถ้าเกิดขับไปก็ดอยสุเทพมีดอยชนนว่ามีเชียงดาวใช่ไหมแม่ปานินทนนท์อะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบโอเคมันคือถ้าสมมติคนที่แบบว่าเบื่อเมืองอะค่ะที่เนี้ยก็จะตอบโจทย์ว่าโอเคถ้าเราชินเมืองมาก่อนแล้วก็อยากอยู่ธรรมชาติด้วยที่เนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ตอบว่าแบบมันมีทั้งคู่ผสมผสานกันดีใช่แล้วก็ที่เนี้ยมันก็จะมีความสนุกสนานของมันเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่ามหาลัยกิจกรรมค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าสมมติว่าเราร่วมทุกกิจกรรมมันก็จะสนุกมันก็จะได้ประสบการณ์เนาะในพูดถึงกิจกรรมแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ปิ๊กรู้สึกว่าน่าสนใจน่าสนุกของที่นี่ก็พอมาปุ๊บใช่ไหมคะสิ่งแรกก็คือมีรับน้องรถไฟเลยถ้าสมมติเราอยู่กรุงเทพเนาะเขาก็จะรับที่กรุงเทพที่หัวลำโพงเนาะแล้วก็คือแบบเหมาทั้งโบกี้อะค่ะก็คือรับมาใช่คือโบกี้อาจจะโบกี้นึงมี2 คณะอยู่ด้วยกันก็คือเหมาทั้งลำมาเลยนะแล้วก็แบบรับน้องตั้งแต่ที่กรุงเทพยาวมาถึงเชียงใหม่เลยใช่ก็จะแบบสนุกมันคือแบบเขาจะไว้รับน้องบนรถไฟเลยเหรอใช่ก็แบบจอยแบบเฮ้ยน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเวลาพักบ้างแหละแต่ก็แบบเจอเพื่อนเจอคณะอื่นเริ่มแรกเลยแบบมันคือเปิดประสบการณ์ความจอยแต่ตอนแล้วมันกับหนีไปไหนไม่ได้ด้วยเพราะต้องอยู่บนรถไฟไม่ใช่แล้วนอกจากรับน้องรถไฟมีอะไรไปเสร็จปุ๊บรับน้องขึ้นดอยรับน้องขึ้นดอยใช่ก็จะมีแค่ที่เชียงใหม่นี่แหละมชนี่แหละที่มีใช่ไหมเพราะว่ามชก็จะอยู่ติดดอยสุเทพก็ขึ้นดอยก็คือแต่ละคณะก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาบางคณะก็จะต้องวิ่งขึ้นบางคณะก็จะต้องเดินอะไรอย่างเงี้ยหลักๆก็ต้องเดินแหละเพราะมันไกลแต่พอถึงโค้งสปิริตก็ต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยโค้งอะไรนะโค้งสปิริตใช่มันจะมีโค้งหนึ่งก่อนขึ้นดอยสุเทพใช่แต่ว่ามันคือคนก็ตั้งคำถามเลยมันเหนื่อยปะวะแบบทำอะไรเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีเพื่อนมันมีแบบรุ่นพี่หรือว่ามันมีเพื่อนไปคุยเดินเท่อะไรอย่างเงี้ยใช่มันแบบมันเป็นความแบบมันคือแบบซึ่งตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ที่หาในกรุงเทพไม่ได้แล้วกันเพราะว่ามันกรุงเทพเวลาน้องก็จะมีกิจกรรมอีกแบบหนึ่งไปใกล้ๆทะเลอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ภูเขาตรงนี้มันมีดอยสูงๆเลยใช่มันคือการเบลนด์การอยู่กับธรรมชาติการรับน้องที่อยู่กับธรรมชาติในข้างหลังเราก็มีภูเขาอยู่ไม่รู้ใช่ไหมเห็นชัดเลยใช่ภูเขาล้อมแบบอันนี้คืออ่างตาดชมพูอะไรนะตาดชมพูตาดชมพูใช่ก็คือแก้วยังไงคือมันเกิดทีหลังแต่ว่ามันแค่เล็กกว่าเลยค่ะเวลามันก็แบบมันก็ไม่ต่างจากอ่างแก้วไงหรอกแต่แค่ว่ามันก็จะมีแค่นี้มันจะไม่ได้มีเนินหรือว่ามีความแบบเลเยอร์ใหญ่เท่าสังคมศาสตร์นี่เดินไปทางนี้ปะคณะนี่ค่ะเดินตรงนี้เหรอโอเคงั้นเดินไปดูกันใช่วะใช่จำไม่ได้นี่ถึงแล้วโอเคงั้นคุยต่อแล้วกันว่าหลังจากที่สมมุติว่าเรียนจบคณะสังคมศาสตร์คนส่วนใหญ่ในที่เรียนไปเนี่ยเขาไปทำงานอะไรทำงานอะไรเขาเรียนต่อไหมหรือเขาทำงานหลักๆก็มีเรียนต่อด้วยอาจจะคือถ้าสมมติจะเรียนต่อตรงก็มีถ้าเรียนต่อก็จะเป็นอาจารย์ไปเลยหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีทำข้าราชการแล้วก็ใช่พวกแบบจริงๆสังคมมันไม่ได้เป็นศาสตร์ที่specialist ขนาดนั้นมัน generalist มากกว่าใช่มัน generalist ที่แบบว่าคนเราเอาตรรกะเราเอาความ
เขาเรียกอะไรสิ่งที่เราได้สกิลที่เราได้อะไปทำต่อซึ่งสกิลที่เราได้อะมันก็อยู่ที่คนแบบว่าเฮ้ยจะอัดแอปใช้ยังไงอีกอะซึ่งแต่ว่าหลักๆอะคนก็จะไปทำจริงๆมันทำได้หมดเลยนะมันไม่ได้แบบว่าตายตัวว่าเฮ้ยเรียนหมอจบหมอทำหมออะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือกว้างอะเข้าใจมันทำได้ทุกอย่างการตลาดที่หนูทำก็จัดซื้อถึงคณะสังคมศาสตร์นะครับ คณะเล็กๆค่ะแบบเน้นความยาวแบบเห็นไหมธรรมชาติก็เริ่มมาเดินเจอธรรมชาติเลยจริงๆคณะมันก็เก่าแล้วค่ะ คือมันเป็นคณะเก่าแก่ของมชเลยปะเปิดหลักมีมนุษย์มีสังคมอะไรอีกนะที่เขาแบบคือเนี่ยเป็นคณะเปิดมาพร้อมกับมชเลยเก่าสุดๆแล้วนี่น้องมัสคอตซันติงน้องช้างสีฟ้าคือทุกคณะจะมีช้างทำไมถึงเป็นช้างอ่ะสัญลักษณ์ของมชสัญลักษณ์มชเป็นช้างสมมติให้เล่าหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำที่สุดคือพอเราโตแล้วอะค่ะหมายถึงว่าพอเราเริ่มก้าวเข้ามาเรียนมหาลัยคือตอนนั้นเราไม่ได้อิมเมจินภาพว่าแบบเฮ้ยคือตอนนั้นอะไม่ได้คิดเลยว่ามหาลัยเป็นยังไงแบบหรือไม่ดูรีวิวคืออาจจะดูรีวิวน้อยแต่ว่าแต่เนี่ยเราวิดีโอเพื่อให้คนได้มาดูรีวิวกันเพื่อให้ดูรีวิวจากประสบการณ์จริงที่เราไปเจอเนาะซึ่งพอมาเรียนใช่ไหมคะมันทำให้เราคือเราอยู่กับคือเรามาอยู่กับด้วยตัวเองอ่ะเรามาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเองตอนมหาลัยมันก็เลยทำให้เฮ้ยแต่ละอย่างอ่ะเราต้องรับผิดชอบตัวเองเรื่องการลงทะเบียนเรียนเรื่องการใช้ชีวิตที่นี่เนาะแบบไปเที่ยวได้ก็ต้องเรียนได้ก็ต้องอ่านหนังสือได้จบให้ได้อะไรเงี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นที่บอกเนาะเนี่ยมันจะเป็น3ชั้นน่ะพี่1 2 3ตรงนี้ก็คือโอเคดูวิวทิวเขาไปตรงนี้ก็คือโอเครถแล่นผ่านปกติข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมที่แบบดึกๆเย็นๆหน่อยเขาจะแบบพาม้าพาแมวมาเดินมาตีแบดอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีเนินตรงเนี้ยถ้าเท่าที่ดูเนาะมันจะมันสามารถนั่งได้แล้วถ้ามีคอนเสิร์ตอ่ะก็จะเห็นแบบแบบเป็นสโลปที่แบบโรแมนติกมากอากาศเย็นๆดูคอนเสิร์ตกับเขาอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรามาถึงสารธรรมแล้วเนาะอันนี้ก็เหมือนเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของมชปะน่าจะเป็นข้างในน่าจะเป็นศาลาเฉยๆอ่ะแบบแต่ว่าไม่เคยเข้าไปนะแต่ตรงนี้มันอยู่ใกล้อ่างแก้วค่ะแล้วมันก็ร่มรื่นมีป่าสักเพราะว่านี่ก็ตรงไปก็คือหน้ามอคนก็แบบคือพอเราเลือกมาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะคือแบบตอนแรกเราไม่อยากมาเลยแล้วพอเราได้มาเราได้แบบใช้ชีวิตที่นี่เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาทุกเดือนได้ก็คือจะมาทุกเดือนอาจจะเข้ามอบ้างอาจจะไปแบบดอยบ้างอาจจะไปแบบคาเฟ่บ้างอะไรเงี้ยคือพอได้กลับมาที่เนี่ยมันก็แบบแฟลชแบ็กอ่ะแบบเฮ้ยตรงนี้เคยแบบตรงนี้เว้ยเพื่อนตรงนี้เคยแบบตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับเพื่อนได้เพราะเพื่อนก็ยังที่เนี่ยยังมีอยู่บ้านที่บ้านมาอยู่ที่นี่บ้างอะไรบ้างแบบคนกรุงเทพบ้างก็มีอะไรเงี้ยโอเคขอบคุณมากปิ๊กก็วันนี้คิดว่าครบทุกอย่างสนุกมากได้เดินดูธรรมชาติ ได้สัมผัสความเป็นเด็กมช.ได้ใช้ชีวิตแบบ slow life โอเคงั้นก็เดี๋ยวฝากทุกคนนะครับ
ใครดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าเอพิโซดต่อไปเนี่ยเราจะไปที่มหาลัยไหนต่อโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย